ราะรถหนึ่งคันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคนทุกคนสวัสดีครับ KSL Riding Skill ครับมาพบกับทุกท่านวันนี้มีความยินดีที่จะมาแนะนำรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่จาก Kawasaki นะครับเป็น KLX 230 SE Mid Year 2025นะครับตัวนี้มีระบบ ABS ที่แตกต่างจากรุ่นเดิมด้วยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาครับ KLX 230 SE ABS ครับก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับว่าอยู่ในบรรยากาศของสนามฝึกซ้อมนะครับก็เลยอาจจะมีเสียงรถเป็นแบ็คกราวด์บางๆเบาๆกระทุ้งเป็นช่วงๆบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าเสียงพูดของผมคงจะชัดเจนเพียงพอสำหรับการรับชมของทุกท่านนะครับ Kawasaki ครับได้นำรถจักรยานยนต์โมเดลนี้นะครับเข้ามาเผยโฉมแล้วครั้งหนึ่งในงานโชว์รถในประเทศไทยแต่ทว่ายังไม่มีการปรับเปลี่ยนในรุ่นที่จำหน่ายนะครับก็ยังคงจำหน่ายโมเดลที่มีการปรับไฟหน้าครั้งแรกไปนะเจน 2 ไปณตอนนี้ครับกลางปี 2025 เนี่ยถือว่าได้โอกาสดีแล้วที่จะได้เปิดตัวจำหน่ายมีหลายสิ่งหลายอย่างได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนามันทำให้ฟีลลิ่งของการขับขี่เนี่ยแตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัดครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับท่านที่ติดตามกันมาสักระยะหนึ่งนะครับน่าจะผ่านหูผ่านตาไปบ้างกับการรีวิว KLX 230 SE ABS ในรุ่นปี 2022-2023 นะซึ่งตอนนั้นเป็นรถคันสีส้มผมรีวิวไปละเอียดยิบเลยนะครับฟีลลิ่งการขับขี่สเปคอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับซึ่งมาถึงโมเดลของปี 2025 เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ SE เป็นรหัสต่อท้ายของ KLX 230 ที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปเพราะอะไรเพราะว่าเป็นรุ่นที่ใส่อุปกรณ์มาเต็มที่สุดมากที่สุดในไลน์อัพของ KLX 230 และคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆเนี่ยก็ยังคงเพียบเหมือนเดิมมีอะไรบ้างนะครับที่เห็นได้เยอะกว่ารุ่นอื่นชัดๆเลยนะนี่ครับแฮนด์การ์ดได้มานะครับแล้วก็ช็อคอัพหน้าโดดเด่นมากเป็นหัวกลับสีทองด้วยนะครับแล้วก็จานเบรกเป็นจานโตนะครับ265มิลลิเมตรนะครับกันแข้งใต้เครื่องยนต์แล้วก็ในส่วนของการ์ดเฟรมนะครับที่อยู่ด้านข้างและแฮนเดิลบาร์นะครับก็จะเป็นแฮนด์แบบเทเปอร์นะครับเป็นบาร์แบบไม่มีบาร์บนคาดนะครับอันนี้ก็เป็นความพิเศษของเขาที่มีมาตั้งแต่โมเดลแรกแล้วอันนี้เรามาพูดถึงโมเดลของ2025นะครับเปิดตัวกลางปีนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆเลยคืองานพลาสติกอาจจะมีบางชิ้นนะครับที่ดูละไม้คล้ายเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของลำตัวเนี่ยก็คือตัวพลาสติกข้างถังน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวไซส์เพลทนะครับนี่ที่เราเรียกป้ายเบอร์ข้างเนี่ยครับก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับนั่นมันทำให้ภาพและมิติของ KLX 230เนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับตัวนี้หลักใหญ่ใจความเลยก็คือเรื่องความเพรียวความแคบเนี่ยยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าตรงเนี้ยจะเห็นว่ามีการเพิ่มช่องระบายอากาศด้านข้างของฝาครอบถังน้ำมันนะครับเข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมีการเว้าให้มันดูเพรียวบางมากขึ้นกระชับมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนที่เราจะสามารถมองเห็นได้ด้วยตาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของท่อไอเสียเนี่ยได้ถูกเดินคอออกมายาวกว่าเดิมนะครับและความเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดๆเลยคือเขามีการติดตั้งออกซิเจนเซนเซอร์เอาไว้ที่คอท่อตอนหน้านะครับแล้วก็จะมีการสร้างบอมขึ้นมาเล็กๆตรงนี้ด้วยนะตรงคอท่อนี่นะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยตัวออกซิเจนเซนเซอร์เขาจะอยู่ด้านท้ายนะครับอันนี้แตกต่างกันชัดเจนมากนะครับเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยในขณะที่เครื่องยนต์ก็ยังคงใช้แพทเทิร์นเดิมรูปแบบเดิมอยู่นะครับแต่ความเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่จากที่เรามองเห็นภายนอกนะครับความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเลยเนี่ยคือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของซับเฟรมใหม่ด้วยแล้วก็ทำให้มุมการทำงานของสวิงอาร์มเนี่ยเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยในฟีลลิ่งของการขับขี่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันส่งผลชัดมากนะคือผมรู้สึกว่าในโมเดลเนี้ยชกหลังเขานุ่มขึ้นนุ่มกว่ารุ่นก่อนหน้าที่เป็นสีส้มจำได้ไหมนุ่มกว่าโมเดลก่อนหน้านะครับแล้วพอไปดูสเปคเข้าจริงๆความสูงเบาะเขาเปลี่ยนด้วยนะความสูงเบาะตัวนี้ต่ำลงกว่าเดิมนะครับเป็น860มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับน่าทำให้เวลาที่เราขึ้นไปนั่งบนรถเนี่ยมันจะสะดวกง่ายดายยิ่งขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวเอามาลองเลยเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับผมสูง165นะครับอันนี้พื้นมันอาจจะไม่ได้ระดับนิดนึงแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าท
ท้ายเนี่ยเวลานั่งลงไปเนี่ยท้ายมันยุบมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ความนุ่มของโชคหลังผมรู้สึกว่ามันรู้สึกได้มากกว่าเดิมนะครับแต่จริงๆก็มันขึ้นลงได้ง่ายกว่ารุ่นเก่านะครับอย่างชัดๆเลยส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสูงของเบาะมันลดลงนะจะสังเกตเห็นเชฟของเบาะนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีความโค้งมากขึ้นกว่าโมเดลก่อนนะครับโมเดลก่อนจะตัดตรงมากกว่านี้นะครับแต่พอไปกับขี่จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทำให้นั่งจมลงหลุมเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็จะมีความแตกต่างของถังน้ำมันกับส่วนเว้าของเบาะที่ไม่มากนะครับก็ยังคงแคบกระชับโดยเฉพาะเวลายืนเนี่ยขาเรานะครับหนีบเข้าไปแล้วก็จับแฮนเดิลลงมาเนี่ยมันยังเป็นรถที่ทำให้จัดท่าขี่ที่ควบคุมรถได้ดีได้ง่ายมากๆนะครับอีกจุดหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยคือถังน้ำมันครับฝาถังน้ำมันได้ถูกเปลี่ยนนะครับจากแบบฝาถังเครื่องบินที่มันเรียบๆนะครับก็ใส่เป็นฝาแบบนูนขึ้นมานะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบผมมองเห็นครั้งแรกนะทำไมถังมันดูใหญ่ขึ้น พอไปเทียบแล้วมันก็เหมือนเดิมเชฟของถังเหมือนเดิมอีกก็ต่างจากเดิมนิดหน่อยแต่ว่าตัวที่ทำให้รู้สึกว่าถังใหญ่ขึ้นก็คือตัวฝาถังที่มันนูนขึ้นมานี่เองแหละนะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่อาจจะมองยากนิดนึงแต่ว่าผมบอกเลยว่ามันถูกใจถ้าเคยจำกันได้ตอนผมรีวิว230ตัวสแตนดาร์ดโมเดลแรกมันจะมีจุดหนึ่งที่ผมคอมเพลนไปว่าถ้าขอได้เนี่ยผมอยากจะขอให้มือเบรกและมือคลัตช์เนี่ยปรับให้มันมีขนาดที่บีบได้รู้สึกดีกว่านั้นได้ไหมคือในโมเดลเก่าเนี่ยเขาจะเล็กๆบางๆแคบๆและในโมเดลมิดเยียร์2025มาแล้วครับโดยเฉพาะมือเบรกเขาปรับมาใหม่ครับขนาดใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นบีบได้เนียนมือมากขึ้นนะครับมือคลัตช์ก็ด้วยเหมือนกันนะครับนั่นทำให้ฟีลลิ่งในการบังคับควบคุมเนี่ยเรารู้สึกสบายมากขึ้นแล้วก็ขี่ได้นานโดยที่ไม่ต้องไปหาของแต่งด้วยอันนี้จบเลยผมบอกเลยว่าจบเลยต่อให้มันปรับไม่ได้นะมือเบรกเนี่ยแต่ว่าฟีลลิ่งในการบีบของเขาเนี่ยคือมันมีพื้นที่สัมผัสในการเกี่ยวนิ้วได้เต็มไม้เต็มมือขึ้นจริงๆอันนี้ชอบมากๆครับความเปลี่ยนแปลงของซับเฟรมเนี่ยมันก็จะมีผลนะครับทำให้การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะที่เห็นชัดๆเลยก็คือฝาครอบด้านซ้ายของรถนะครับตรงที่เป็นช่องเก็บเครื่องมือนั่นแหละเขาจะเรียงใหม่ก็คือแบตเตอรี่จากที่อยู่ข้างบนก็จะสลับมาอยู่ข้างล่างและช่องเก็บเครื่องมือจากที่อยู่ข้างล่างก็จะสลับขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับก็เป็นความเปลี่ยนแปลงนะครับของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในรุ่นปี2025นี้ครับงานช่วงล่างอีกอย่างนึงที่สังเกตนะว่ามันมีการปรับนิดนึงก็คือช่วงหน้ายังเป็นโชว่าหัวกลับกระบอกสีทองเหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาปรับจุดของการจับแคลมบนนะครับให้ขึ้นมาสูงที่หัวโชคเลยนะครับซึ่งในรุ่นก่อนหน้านี้จะจับต่ำกว่านี้นิดนึงนะครับฟีลลิ่งในการขับขี่ก็ยังคงรู้สึกว่ามันยังคงให้การตอบสนองที่มั่นคงทรงตัวได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับการทำงานของโชคอัพหน้ายังให้ความรู้สึกนิ่งแน่นเสถียรเหมือนเดิมครับรวมไปถึงน้ำหนักหน่วงที่เขามีเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวอยู่ด้วยยังอยู่ครับยังอยู่ความเปลี่ยนแปลงของท่อไอเสียเนี่ยผมว่ามันมีนัยยะนะมันคงไม่ได้หมายถึงความเร็วแรงอย่างเดียวหรอกผมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับพวกมาตรฐานไอเสียอะไรประมาณนั้นด้วยและสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยทันทีที่สตาร์ทเครื่องยนต์คืออะไรรู้ป่ะคือเสียงเครื่องยนต์เขาเงียบมากกว่ารุ่นเดิมชัดๆเลยครับที่ผมกล้าพูดขนาดนี้เพราะอะไรป่ะเพราะในรุ่นก่อนเนี่ยผมก็ไปรับรถ0 โลมาสตาร์ทเครื่องเหมือนกันนะครับแล้วคันนี้นะครับก็มาด้วยเลขใหม่0 กิโลเมตรเหมือนกันแล้วผมก็เป็นคนสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องที่มันเคยดังก็แก๊กให้ได้ถกได้เถียงกันมานานเนี่ยตอนเนี้ยมันเบาลงผมก็ไม่รู้เขาไปทำอะไรกับเครื่องเหมือนกันนะหรือว่าเกี่ยวกับระบบไอเสียอะไรหรือเปล่านะแล้วคันนี้พอเสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันดังน้อยลงมันกลายเป็นว่าเวลาเราบิดคันเร่งเสียงที่มันชัดขึ้นมาคือเสียงดูดอากาศครับสนุกนะมันได้ยินเสียงเนี่ยจากท่อเดิมมันเงียบใช่ไหมเวลาเราเร่งเครื่องมันจะได้ยินเสียงวูบดังชัดขึ้นอันนี้ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับชอบมันความรู้สึกสมูทอะว่าอย่างน้อยเวลาที่เสียงเครื่องมันดังน้อยลงเนาะเราก็รู้สึกดีกับความนุ่มนวลในการทำงานของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวรถมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยมีผลทางใจครับแต่ถ้าเราไปดูสเปคของ power output นะคือการผลิตกำลังของเขาเนี่ยตัวเลขที่ได้ออกมานะครับสำหรับโมเดลนี้นะทั้งแรงบิดและแรงม้านะครับจะดรอปลงไปอย่างละ1 หน่วยนะครับแต่ความรู้สึกในการขับขี่ที่ได้สัมผัสไม่ต่างเลยผมยังรู้สึกว่ามันยังเป็นรถที่ขี่สนุกไหลลื่นสมูทนะครับทุกอย่างที่ปรับปรุงมาในโมเดลก่อนหน้า
ได้เหมือนกับได้รับการเติมเต็มเข้าไปอีกจนกระทั่งมันโอ้โหมันกลายเป็นรถที่ขี่ยังสนุกอยู่แล้วมากับช่วงล่างที่รู้สึกว่าโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยได้รับการเซตอัพให้นุ่มนวลมากขึ้นด้วยครับในส่วนของระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังอย่างที่บอกไปแล้วว่ารุ่น SE เนี่ยจะได้เปรียบชาวบ้านเขาตรงที่ว่าจานดิสหน้ามันจะโตกว่าคนอื่นอยู่25มิลลิเมตรนะครับถ้ารุ่นอื่นจะเป็น240มิลลิเมตรนะแต่รุ่นนี้จะได้มา265มิลลิเมตรและความพิเศษล่าสุดของโมเดลนี้ถือเป็นความน่าสนใจอย่างแรงคือการทำงานของ ABS ครับ ABS ยังคงควบคุมด้วยการเปิดปิดที่ปุ่มสีแดงบนสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายแต่การเปิดและปิดของ ABS นั้นในรุ่นนี้โมเดลนี้ฟังให้ดีนะครับเขาปิดทั้ง2ล้อครับใครถูกใจตบมือมันกลายเป็นความสนุกที่ผมจะบอกว่าคือคนวิบากสายตรงเนี่ยน่าจะโดนมากๆด้วยความที่บางทีมันปิดล้อเดียวอ่ะมันยังคาอยู่มันก็ไม่เต็มที่อะนะบางคนถึงขนาดแบบยอมซื้อแล้วก็เอาไปลื้อเอาระบบออกไปเลยนะครับแต่ตอนเนี้ยคาวาซากิเนี่ยทำรุ่นนี้ออกมาแบบรู้ใจคนใช้งานเลยคือถ้าปิดไป2ล้อเลยให้คุณคอนโทรลด้วยตัวเองแบบ 100% เลยนะครับแต่ถ้าจะเปิดใช้ก็เปิดคู่กันเลยทั้งหน้าทั้งหลังเอาให้เต็มประสิทธิภาพกันไปอันเนี้ยถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจแล้วก็รู้ใจคนใช้รถจักรยานยนต์สายออฟโรดอย่างแท้จริงครับน้ำหนักตัวรถนะครับ136กิโลกรัมนะครับคือฟีลลิ่งรอบตัวในการหยิบจับสัมผัสอะไรเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามีรายละเอียดของเบาะแล้วก็ท่านั่งนิดเดียวเท่านั้นเองกับฟีลลิ่งของช็อคอัพคือการสะเทือนหลังเนี่ยที่มันนุ่มต่างจากเดิมนะครับมันทำให้การขับขี่เป็นไปในทิศทางของความสบายสมูทนอกจากคุณสมบัติเด่นๆดีๆที่มีอยู่ในรุ่นเดิมและเพิ่มเติมให้มันดียิ่งขึ้นแล้วนะครับในรุ่นปี 2025 เนี่ยเขามีการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีการเชื่อมต่อระหว่างผู้ขับขี่กับรถด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Rideology The App ของ Kawasaki นะครับสื่อสารระหว่างสมาร์ทโฟนของผู้ขับขี่นะครับกับข้อมูลของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางการเก็บบันทึกระยะต่างๆการเซอร์วิสแมนเทนแนนซ์ก็เป็นเทคโนโลยีอัปเดตที่ Kawasaki มอบให้ผู้ใช้รถจักรยานยนต์ KLX 230ครับผมก็ยังสรุปว่า KLX 230 SE เนี่ยเป็นรถที่ให้ความคล่องตัวได้สูงตอบสนองการใช้งานได้หลากหลายในเรื่องของการดูแลรักษาไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับก็ไม่ต้องสงสัยเรื่องความทนทานเรื่องของอะไหล่เรื่องของบริการหลังการขายเพราะว่าเขาขายกันมาอันนี้เป็นเจเนอเรชันที่3แล้วก็มาถึงประเด็นที่ผมเชื่อว่าทุกคนกำลังรอคอยอยู่นั่นก็คือเรื่องของราคาค่าตัวของ KLX 230 SE ABS ปี 2025 คันนี้นะครับราคาเปิดตัวจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ 131,900 บาทครับคุ้มค่าแค่ไหนอยู่ที่เราตัดสินใจและนำมันออกไปโลดแล่นในเส้นทางที่คุณชอบเพราะว่ารถคันนี้สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนออนโรดหรือออฟโรดคันนี้มันก็พาคุณไปได้ในทุกเส้นทางแน่นอนอยู่แล้วครับก็ต้องขอบคุณพิเศษเลยนะครับสำหรับบริษัท Kawasaki Motor Enterprise ประเทศไทยจำกัดนะครับที่ไว้วางใจให้ KSL Riding Skill นะครับได้นำรถจักรยานยนต์คันนี้ KLX 230 SE ABS ปี 2025 มาเปิดตัวแนะนำแก่ทุกท่านนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับหวังว่าจะได้รับกำลังใจจากทุกท่านที่รับชมกันมาถึงนาทีนี้แล้วพบกันใหม่กับวิดีโอหน้าของเราขอบคุณและสวัสดีครับ